สวัสดีครับพบกับผมพัฒนาช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไฟล์แชร์แบบไหนดีนะครับคลิปนี้จะมาคุยให้ฟังแบบมีคำตอบให้ด้วยนะดังนั้นนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกดนะครับถูกใจแล้วก็กด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะจะต้องฝากพวกเรานะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งเข้าสู่ 4,000 subscriber แล้วนะครับเรามี 3,900 กว่า subscribe แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่รักอยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือช่วยกันคนละไม้คนละมือนะดูคลิปแล้วถูกใจก็กดแชร์กดไลค์นะครับให้กำลังใจพี่รักด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนหรือท่านไหนจะนะครับกดนะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็ยิ่งดีเลยครับคือการสนับสนุนช่อง Tech Adopt เนี่ยมันจะทำให้พี่เองเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็เอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเรานะครับเพราะว่าในการทำคลิปเนี่ยก็ต้องบอกพวกเราว่ามันต้องใช้กำลังใจนะครับโอเคบางคนอาจจะบอกว่าก็เรื่องของพี่ครับนะแต่เอาเถอะนะเรื่องของพี่ก็เป็นเรื่องของพวกเรานั่นแหละพวกเราต้องช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยโอเคไหมครับนะจะได้ทำคลิปยาวๆนะครับใครสนใจสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับสามารถที่จะนะตามอัธยาศัยได้เลยนะครับสำหรับ VVIP ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่นะครับว่าจะเอาหัวข้อที่เคยทำเป็นแบบเทรนนิ่งคอร์สขึ้นมาได้ขนาดไหนนะก็ต้องปล่อยให้นะการเทรนนิ่งคอร์สต่างๆที่มีหรือเนื้อหาที่มันเข้มข้นนะครับผมจะเอามาไว้ให้ VVIP นะท่านไหนสนใจสนับสนุน VVIP ก็สามารถที่จะกดสนับสนุนได้เลยนะครับโดยกดจอยตรงนี้แหละนะโอเคนะครับฝากพวกเราด้วยนะครับมีคลิปเยอะแยะกว่า400คลิปแล้วทั้งคลิปที่จริงจังและก็คลิปที่ผมก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆเห็นนะว่าทำอะไรยังไงบ้างนะจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับเนาะโอเคนะสำหรับ EP ไม่ใช่ EP ดิคลิปนี้นะครับมันสืบเนื่องมาจากว่านะฮะ1ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญไฟล์เซิร์ฟเวอร์เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นไหมจำเป็นนอกจากเราเนี่ยใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันภายในองค์กรเราเนี่ยเราเองก็ยังมีข้อมูลที่ยังเก็บอย่างเช่นอะไร Word Excel PowerPoint ที่เกี่ยวกับงานในแผนกต่างๆพี่รักคงจะพูดถึงเรื่ององค์กรที่เขาทำงานอย่างจริงจังนะครับพวกเราทำงานอยู่บริษัทเอกชนทำงานอยู่ในราชการใช่ไหมครับโดยเฉพาะบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับองค์กรเอกชนที่มีการใช้ข้อมูลเยอะๆมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันคำถามคือข้อมูลของคนทำงานอยู่ตรงไหนการแลกเปลี่ยนข้อมูลอาจจะอยู่บนอีเมลใช่ไหมอาจจะอยู่บนไฟล์เซ็นเตอร์สักที่หนึ่งนะครับซึ่งไฟล์เซ็นเตอร์สักที่หนึ่งเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใช้แบบไหนแต่องค์กรเอกชนจำนวนมากมีคำถามและมีการใช้งานอย่างหลากหลายนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่จะมาพูดให้ฟังว่าและไอองค์กรต่างๆเราเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขาใช้ไฟล์แชร์อยู่บนที่ไหนบ้างนะข้อดีข้อเสียโอเคไหมจะเล่าให้ฟังนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาแบบที่1หลายๆบริษัทหลายๆองค์กรมีการเก็บไฟล์แชร์ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่บน NAS Appliance ซึ่งก็เป็นยี่ห้อในตลาดที่พวกเรารู้จักนั่นแหละนะครับผมอาจจะไม่ได้ยี่ห้อหรอกนะพอซื้อมาปุ๊บนะเอามาใช้เป็นไฟล์เซ็นเตอร์ขององค์กรและก็พอเสร็จนะครับก็แชร์ให้แผนกบัญชีแผนกการเงินแผนกขายแผนกอะไรต่างๆก็สามารถใช้งานลักษณะอย่างนี้ได้นะครับผมเองมีการใช้งานไหมมีการใช้งานแบบนี้นะครับมีการใช้งานแบบนี้ไหมมีนะครับแต่ถามว่าข้อดีของการใช้ NAS Appliance แบบนี้คือยังไงฮะ1เลยนะครับมันสะดวกนะครับเราเอา NAS มานะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ 2-3 ก้อนทำเรท1เรท5นะครับเรท6หรือเรทอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะทำเรท0ก็ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่แคร์เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลถ้าคุณเริ่มแคร์ความปลอดภัยของข้อมูลคุณก็จะทำเรท1ใช่ไหมครับคุณรู้สึกว่าข้อมูลของคุณขยายใหญ่ขึ้นคุณก็ต้องทำเรท5หรือเรท6ก็แล้วแต่นะซึ่งมันก็จะมีความสามารถในการเขียนอ่านนะครับ NAS Appliance แบบนี้มันง่ายมากๆในการเซตอัพมันง่ายมากๆในการเซตอัพนะครับสามารถ
เซตอัพเสร็จปุ๊บนะครับให้ User ใช้งานผ่านไฟล์แชร์ธรรมดาก็ได้สามารถดึง User จาก Active Directory ไปใช้งานได้ไหมใช้ได้ใช้เช่นเดียวกันถ้าไม่ใช้ก็ใช้ Security บนบล็อกได้ไหมได้ในการทำไฟล์แชร์ได้ทั้ง2แบบเลยมีราคาถูกราคากลางๆและราคาที่ Enterprise มากขึ้นแต่อุปกรณ์พวกนี้นะครับเวลาเราซื้อมานะครับมันจะไม่มีฮาร์ดดิสก์ด้วยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือซื้อฮาร์ดดิสก์มาด้วยประสิทธิภาพความเร็วของ NAS พวกนี้แบบที่1เลยอยู่ที่ดิสก์ที่เราเลือกใช้งานนะครับซึ่งฮาร์ดดิสก์อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์4 TBมีให้เลือกอย่างหลากหลายเลยฮาร์ดดิสก์เกรดนะครับ 5,400 รอบ 5,200 รอบนะครับเกรด 5,900 รอบเกรด 7,200 รอบนะครับซึ่งเป็น SATA นะ 5,200 รอบก็มีนะ 5,900 รอบก็มีอาจจะสำหรับพวก Surveillance ใช่ไหมครับแล้วก็ 7,200 รอบนั่นจะเป็นฮาร์ดดิสก์ SATA ที่ความเร็วสูงถ้าเราอยากจะได้ SSD ใส่ได้ไหม SSD ก็ใส่ได้นะครับ SSD ก็ใส่ได้อุปกรณ์แบบนี้รองรับการใส่ทั้งแบบ 3.5 และ 2.5 ขนาดของดิสก์นะครับ 2.5 นิ้วหรือ 3.5 นิ้วนะครับถ้าคุณใช้ NAS แบบ Appliance นะครับมีเกรดล่างๆที่ราคาไม่แพงแต่แน่นอนถ้าเป็นเกรดล่างๆสเปคของ NAS ก็จะไม่สูงมากนะครับก็จะไม่สูงมากถ้าคุณนะครับต้องการ NAS ที่เอาไว้ใช้งานที่มีประสิทธิภาพดีอันที่1เลยต้องดูCPU ของ NAS นะครับ CPU ของ NAS ยกตัวอย่างนะครับผมจะมาที่นะครับสักยี่ห้อหนึ่งแล้วกันเนี่ยฮะ NAS เองเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่ NAS แบบ Tower ก็มี NAS แบบ Rack ก็มีเห็นไหมครับมี All Flat ด้วยนะฮะลักษณะหน้าตาแบบนี้นะซื้อมาอันนี้ก็ใช้แบบเลเวลแบบทั่วๆไปแบบบ้านๆนะครับใช้แบบบ้านๆก็มี Synology หรือคุณจะใช้แบบ QNAP ก็แล้วแต่มันมีให้เลือกหลายเกรดนะครับมีเลือกหลายเกรดเห็นไหมครับ All Flat ก็มีเหมือนกันหลายๆแบรนด์มีอย่างนี้ธุรกิจขนาดเล็กนะครับธุรกิจขนาดกลางเห็นไหมครับขนาดกลางก็จะเริ่มเป็นนี่ฮะมีแชสซีอย่างนี้ใส่ SSD ก็ต้องบอกว่า NAS ที่เป็นแบบ Appliance ณ ปัจจุบันก็มีการพัฒนามาเยอะมากๆนะครับมาเยอะมากๆเขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับเนี่ยเห็นไหมติดตั้งบนเป็นทาวเวอร์นะครับเป็นทาวเวอร์ก็มีแบบนี้สำหรับนะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ได้เยอะได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วล่ะนะครับ performance เห็นไหมมี performance ของ NAS จะดีอันที่1เลยนะครับมี CPU ที่แรง2มี memory ที่เยอะ RAM นั่นแหละ3นะครับถ้ามันต้องเขียนอ่านเยอะนะครับแล้ว network สำคัญ4นะครับเวลาใช้ควรเลือก Bay ก็คือสล็อตของการใส่ดิสก์เยอะๆเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อข้อมูลโตนะครับเผื่อข้อมูลโตอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นพอ6 Bay ก็ใส่ได้เยอะขึ้นรองรับทั้ง 3.5 นิ้วและ 2.5 นิ้วนะครับแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็ใส่อันนี้แบบนี้ใส่ NVMe disk นะครับปัจจุบันมีดิสก์ความเร็วสูงให้เลือกเป็น NVMe disk ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนะครับมีเป็นเทราไบต์เลยนะแต่แน่นอนว่าราคาสูงที่เขาขายกันอยู่นี้เห็นสเปคแบบนี้นะครับต้องบอกพวกเราก่อนว่านะถ้าคลิกเข้ามาปุ๊บมันมีสล็อตใส่ดิสก์ก็จริงแต่ฮาร์ดดิสก์ไม่มาด้วยเวลาเราซื้อ NAS จะเป็นยี่ห้อใดก็ตามที่คุณซื้อคือแชสซีที่คุณซื้อคือถังมันเท่านั้นนะครับถังมันเท่านั้นนะครับความเร็วของ NAS จะเยอะขึ้นและให้บริการได้ดีขึ้นต้องอยู่ที่เรื่องเน็ตเวิร์กด้วยเน็ตเวิร์กที่อยู่หลังเนี่ยฮะเนี่ยนะครับเป็น10กิกนะครับเป็น 2.5 กิกก็มี10กิกก็มีนะครับเป็น25กิกผมคิดว่าก็คงมีนะฮะเนี่ยNAS ที่ทำงานหนักมากยิ่งขึ้นที่มี Dual Controller เห็นไหมครับโอ้โหมันก็ข้อมูลจำเพาะดูสเปคได้นะครับเนี่ยพวกเราไปดูได้นะครับใส่แรมได้ตั้งเยอะเลยเห็นไหมฮะมีแรมเท่าไหร่ติดมาด้วย
มี maximum memory ใส่ได้สูงสุดนะการเขียนอ่านนะครับของ NAS ก่อนที่จะลงฮาร์ดดิสก์คือ memory ถ้า memory เยอะ performance ของ NAS จะดีนะครับจะเริ่มต้นที่เรื่องการเขียนอ่านภายในและกระดึงก่อนส่วน network เนี่ยนะครับถ้าระบบที่มันมีความเร็วสูงมากขึ้นใช้ข้อมูลเยอะขึ้นก็คงจะต้องเป็น10กิกนะครับคงจะต้องเป็น10กิกผมแนะนำแบบนั้นนะครับแนะนำแบบนั้นแบบนี้ถามว่าดีหรือไม่อันที่1ก็ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันนะครับมีแบบทั้งแบบใช้งานแบบบ้านๆใช้งานแบบองค์กรขนาดเล็กองค์กรขนาดกลางและองค์กรขนาดใหญ่เลือกแชสซิสให้เหมาะสมกับองค์กรของเราแล้วเลือก Hard Disk Capacity นะครับที่ต้องการและเลือกดิสที่เป็น Enterprise Grade สำหรับเราเอามาใช้งานในองค์กรเราทำธุรกิจเราควรจะเลือกใช้ Hard Disk ที่เป็น Enterprise Grade นะครับ Hard Disk เนี่ยมันมี4 TBแบบนะครับการใช้งานแบบโซโหก็มีใช้งานแบบทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้งานแบบเปิดตลอดเวลานะครับมันจะมีโค้ดที่ชื่อว่า Enterprise Grade มันจะเป็น Enterprise 4 TB Enterprise SATA เขาจะเรียกแบบนั้นคุณควรจะเลือกเป็นแบบ Enterprise SATA แน่นอนว่าลูกนึงจะแพงกว่า4 TB แบบดิสก์ทั่วๆไปที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะนะครับมันจะแตกต่างกันแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับการที่จะเปิดใช้งานตลอดอัตราการขีดอ่านก็อาจจะด้อยกว่านะครับเกรด Enterprise จะเน้นเขียนอ่านได้ดีกว่าโดยเฉพาะเมื่อใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับNASแบบนี้ก็มีความสะดวกการเซตอัพให้เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถเซตอัพแล้วก็เป็นแชร์ไฟล์โดยเข้าผ่าน backslash IP address นั้นได้เลยส่วน security ในการจัดการข้างบนนั้นก็อยู่ที่ operating system ของ NAS นั่นแหละนะครับสามารถที่จะใช้ user ที่จะจาก Active Directory ได้นะครับที่จะใช้งานแต่ในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้ในมุมอีกมุมหนึ่งแม้ว่ามันจะสะดวกผมก็คอนเซิร์นอย่างหนึ่งคือในแง่ของความปลอดภัยและการจัดการนะและการใช้งานอย่างต่อเนื่องเวลาเราใช้ NAS แบบ App High End อย่างที่เห็นกันมากสุดก็คือบริการ Service Level บริการของ NAS แบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่มีหลายเลเวลก็คือใช้กับ Personal นะครับใช้ใน Family เราใช้กันแบบในองค์กรเล็กๆแล้วก็ใช้ใน Enterprise ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับ Data มากๆสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีมาด้วยนั่นก็คือ After Sale Service ที่เป็น 24/7/4 มีหรือไม่ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรที่เป็น Critical นะครับแล้วเรามาใช้ NAS ต่อให้เป็น NAS รุ่นที่เป็น Service แบบ All Flash แบบนี้บริการ Service Warranty หลังการขายเป็นยังไงเราควรจะดูนะครับเราควรจะดูแม้ว่ามันมี Dual Controller มีนั่นโน่นนี่ Warranty คุณจะต้องเช็คอันนี้ไม่ได้ระบุไว้นะ Warranty 1 ปี2 ปี3 ปีเขามีหรือเปล่านะครับเรามาดู Data Sheet อย่างนี้ได้นะครับเรามาดูแบบนี้ได้เนี่ยว่ารับประกันกี่ปีแต่การรับประกันนะครับที่มันมีด้วยเนี่ยโดยมากนะครับอาจจะไม่นึกถึงว่าสามารถที่จะมา On-site Service ได้นะครับเนี่ยไม่สามารถที่จะมา On-site Service ได้แบบนี้นะครับ NAS แบบนี้เวลามันเสียทำยังไงครับอันที่1 Hard Disk เสียจะสังเกตว่า NAS เองไม่ได้มาพร้อมกับ Hard Disk หรือถ้ามาพร้อมกับ Hard Disk ด้วยสิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือเช็คหน่อยครับว่าประกันเองเนี่ยถ้าสมมติ Hard Disk พังเราสามารถที่จะ call ไปหา vendor รายนั้นๆแล้วรายนั้นก็คืออย่างเช่น Synology หรือ QNAP นะที่ผมขายก็มี2 แบรนด์นี้ถ้าเป็นแบบ App High End นะท้ายที่สุดแล้วเองเนี่ย Hard Disk เขามีบริการมาเปลี่ยนไหมหรือ Hard Disk มันแยกถูกไหมครับอย่างที่ผมบอกมันไม่เกี่ยวกันถ้าเคลมกี่วันซึ่งปกติอย่างน้อยก็7 วัน5 วัน10 วันแล้วแต่นะครับจากประสบการณ์นะดังนั้นอันที่1 Hard Disk พังก็ไม่เกี่ยวกับ Storage
คุณควรจะวางแผนว่าถ้าคุณซื้อแบบนี้คุณต้องมีสแปร์ไว้เพราะเซอร์วิสมันไม่มีการเอาฮาร์ดดิสก์มาเปลี่ยนให้เลยเราต้องพูดถึงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลด้วยแม้ว่าอุปกรณ์เรามีเลทนะครับอันที่2คือแล้วถ้ากล่องมันเสียล่ะแชสซิสมันเสียล่ะเขาซื้อแล้วเราสามารถที่ต่อ MA มันได้ไหมต่อประกันได้ไหมในระหว่างที่ยังมีการรับประกันอยู่ถ้าบล็อกทั้งบล็อกเสียล่ะมีออนไซต์เซอร์วิสไหมมีออนไซต์มา replacement ไหมพอเปลี่ยนแชสซีแล้วข้อมูลยังอยู่ไหมไอ้พวกนี้เราจะต้องดูนะครับส่วนสเปคมันเนี่ยว่ามันมี capacity throughput มีเน็ตเวิร์กอะไรยังไงขุมพลังยังไงอย่างที่เขาสาธยายนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งโอเคไหมครับความสะดวกสบายนะครับของ user เองเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าเป็น NAS แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Synology หรือ QNAP เองเนี่ยนะครับเวลาเราทำไฟล์แชร์เราสามารถเข้าผ่านในองค์กรก็ได้นอกองค์กรก็ได้นะครับซึ่งก็จะสามารถใช้แบบผ่านเว็บพอร์ทัลก็ได้หรือผ่าน Desktop Agent ก็ได้นะครับอย่าง Synology ก็จะมี Synology Drive Client อย่างเงี้ยนะครับติดตั้ง Synology Client ตรงเนี้ยซึ่งอย่างผมเองผมก็ใช้นะครับแล้วก็บนมือถือก็ใช้ได้หรือ Any Device ก็ใช้แบบนะครับถ้าสมมติว่าภายในองค์กรเราไม่ใช้แบบ Desktop Agent ที่เป็น Synology Drive Client แล้วก็มาใช้ Any เหมือน Any Device ก็คือ backslash IP address ของเครื่องนั้นนะครับโดยมากองค์กรธุรกิจนะครับเวลาใช้งานไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะในเชิงการใช้งานแบบ corporate จะไม่ใช้แบบ desktop agent หรือ mobile app พวกนี้หรอกจะใช้เป็นแบบ any device เข้าไปแล้ว map network drive นะครับ map network drive นะครับข้อดีก็คือสะดวกสบายง่ายรองรับการเชื่อมต่อหลากหลายแบบนะครับข้อนะครับส่วน hard disk เองเนี่ยนะครับกล่องเขาบอกว่ามี throughput รองรับ throughput สูงนั่นโน่นนี่แต่ความเร็วเอาห้องจริงก็อยู่ที่ hard disk ที่ใส่เข้าไปว่าคุณเลือก hard disk เกรดไหนนะครับถ้าคุณใส่ hard disk นะครับเกรดที่เป็น enterprise แน่นอนว่าก็ราคาสูงขึ้นมาถ้าคุณใส่ hard disk NVMe ถ้าแชสซิสนั้นรองรับ NVMe SSD NVMe คุณก็จะแพงขึ้นแต่เมื่อเสียอุปกรณ์เสียสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเคลมตามสถานะของ device นะครับตามสถานะของ device ถ้ามันเป็น enterprise grade แล้วคุณใช้ hard disk bundle ยี่ห้อนั้นๆคุณต้องเช็คว่าถ้า hard disk เสียเข้ามาเปลี่ยนหรือเปล่าแต่จากประสบการณ์ที่ผมเคย approach แล้วก็เสนอให้ลูกค้าได้ใช้งานเนี่ย hard disk มันแยกพอมันแยกต่อให้เป็นแบรนด์นั้นๆต่อให้เป็น OEM หรือ hard disk ที่มากับแบรนด์นั้นๆก็ไม่มีบริการ 24x7x4 หรือ 9x5 ซะทีเดียวนะอันนี้คือข้อเสียเลยนะครับพอรวมกับราคาฮาร์ดดิสก์เข้าไปก็ไม่ได้ถูกโอเคไหมฮะพอรวมกับราคาฮาร์ดดิสก์เข้าไปก็ไม่ได้ถูกนะไอ้แบบนี้และถ้าเสียเคลมนานนะครับต่อมาแบบนี้ก็จะนิยมใช้แต่โมเดลที่เอาไปแบบที่1ก่อนนะแบบนี้ก็มีการนิยมใช้อยู่นะครับแต่เอาไปใช้ในเกรด Enterprise ขนาดไหนกับไฟล์แชร์ก็จะไม่ค่อยใช้แต่เอาไปใช้สำหรับระบบกล้อง CCTV มีแนวโน้มว่าเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันมีคนเอาไปใช้นะครับแต่สำหรับผมเองถ้า provide ในเลเวลที่มีความซีเรียสมากยิ่งขึ้นผมเองก็ไม่ได้ใช้ NAS approach นะบอกพวกเราไปก่อนต่อมาแบบที่2ก็คือ True NAS หรือ Free NAS แบบนี้คือเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่เราซื้อมาเรามีเซิร์ฟเวอร์นะหรือเซิร์ฟเวอร์เก่าที่เราซื้อมา PC เก่าที่ซื้อมาเราก็มีการใช้ TrueNAS ติดตั้งเข้าไปเพราะ TrueNAS Core เนี่ยมันเป็นตัวฟรีใช่ไหมติดตั้งเข้าไปบนเซิร์ฟเวอร์บน PC ไอแบบนี้นะ TrueNAS นะครับ TrueNAS เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์นะครับ TrueNAS เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์มีนี่ฮะ TrueNAS ก็มี NAS Appliance เหมือนกันนะเขาก็มี Appliance ของเขาเหมือนกันนะครับมีสเปคของ Appliance แต่ไม่รวม Hard Disk เช่นเดียวกันกับหลักการเมื่อกี้ที่อธิบายนะครับเขาก็มีซอฟต์แวร์ของ NAS ของเขาซึ่งเราไปติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์บน
คอมพิวเตอร์ที่เป็นทั้งแร็กหรือทาวเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ได้และติดตั้งบน PC ก็ได้อีกแหละนะครับทำไฟล์แชร์ได้ไหมได้นะครับโปรเทคข้อมูลได้ไหมทำได้นะครับเนี่ยฮะเวลาเราทำเราก็ต้องมีฮาร์ดดิสก์หลายตัวแล้วใช้ OpenZFS ทำ RAID ซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์ RAID ที่เป็นลักษณะของ Distribute File System นะครับก็เอาฮาร์ดดิสก์หลายก้อนเนี่ยมาทำ RAID ภายใต้ ZFS RAID นะครับเร็วไหมขึ้นอยู่กับดิสก์ถ้าจำนวนดิสก์น้อยๆก็ถ้ามีการเขียนอ่านมากการช่วยการเขียนอ่านมันก็น้อยใช่ไหมครับก็ performance ก็ drop ลงมาแต่ถ้าดิสก์เป็น NVMe เป็น SSD ก็แรงขึ้นมานะครับแรมมีผลไหมแรมของคอมพิวเตอร์แรมของเซิร์ฟเวอร์มีผลไหมมีนะครับ TrueNAS มีปลั๊กอินที่ทำให้ใช้ไฟล์แชร์ได้ใช้ไฟล์แชร์แบบทั่วๆไปคือเราใช้ backslash เข้าไปใช้งานก็ได้หรืออาจจะใช้ Nextcloud เพื่อที่จะใช้งานแบบ Dropbox ก็ได้อย่างเมื่อกี้เนี่ยตระกูลพวกนะครับ Synology หรือตระกูลพวก QNAP เขาก็จะมีนะครับโปรแกรมที่ทำหน้าที่คล้ายๆ Dropbox คล้ายๆกับ OneDrive ก็มีอย่างที่ผมบอกเนี่ย Synology ก็มี Synology Write Client เนี่ยนะครับ TrueNAS ก็มีเหมือนกันเป็น Open Source ชื่อว่า Nextcloud นะครับก็สามารถจะ config TrueNAS ให้เป็น Nextcloud แล้วก็ assign security ใน pool นั้นให้กับ user ใช้งานแบบนั้นก็ทำได้นะครับแบบนั้นก็ทำได้แต่การเขียนอ่านถ้าจริงจังและต้องการเขียนเร็วอ่านเร็วและข้อมูลเยอะก็ต้องดูว่า sizing ของเซิร์ฟเวอร์ที่ทำ TrueNAS ของเราเป็นแบบไหนถ้าต้องการใช้งานแบบ performance ที่ดีขึ้นสเปคของเครื่องสเปคที่ประกอบด้วย CPU RAM ก็ต้องเยอะนะครับเขาบอกว่าการ handle เรื่องพวกนี้1 TB นะครับ1 TB ต่อ1 กิกนะครับอันนี้อาจจะโหดไปนะ1 TB ต่อ1 กิกนะครับอาจจะ1 TB ต่อดิสต่อ RAM เนี่ยมันมีความสำคัญนะ1 TB 1 กิกเนี่ยสำคัญแต่ถ้าสมมติว่าเรามีดิสก้อนหนึ่งก็16 TBดิสก้อนหนึ่งก็16 TB ปัจจุบันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอัปเกรด RAM ดังนั้นเนี่ยการอัปเกรด RAM ให้กับเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ NAS หรือแชสซิสของ NAS ที่เป็น App ก็แล้วแต่เป็นเรื่องสำคัญเพราะสมัยก่อนฮาร์ดดิสก์1ก้อนมันไม่ใช่16 TB มันเป็น4 TB 8 TB นะครับดังนั้นสมมติว่าเราใช้งานไปต่อให้ฮาร์ดดิสก์1ก้อนเนี่ย16 TB มีอยู่8ก้อนมีอยู่6ก้อนแรกๆอาจจะยังไม่คอขวดที่ตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันแรมมันเร็วเนาะการเขียนอ่าน handle ปุ๊บเนี่ยมันเร็วแรมมันไม่ได้ถูกใช้แล้วค้าง operating system พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องถือ memory เยอะมากเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ให้ใกล้เคียงหรือครึ่งหนึ่งก็ยังดีสมมุติว่าเรามีดิสทั้งหมดนะครับ10สมมุติว่าเรามี16 เทราไบต์อยู่10 ลูกก็160 เทราไบต์นะครับแรมก็ไม่ควรจะต่ำกว่า64 กิกหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องมอนิเตอร์ดูมันขึ้นอยู่กับการ access ข้อมูลของเราว่ามีการ access ข้อมูลเยอะขนาดไหนและในเวลาเดียวกันมัน handle การเขียนอ่านเยอะหรือเปล่านะครับและ network ก็ต้องสำคัญอาจจะต้องเป็น network 10 กิกขึ้นไปเป็นต้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการใช้แบบ TrueNAS เองมันก็มีข้อจำกัดคือ TrueNAS เองมันเป็นฟรีนะครับแน่นอนว่ามันมีความเสถียรไหมมีนะครับแต่ว่าความเร็วความช้าของมันก็ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องนะครับข้อดีคือมันฟรีข้อที่2คือเราเอาฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่แล้วมาใช้กับมันได้แต่ข้อที่3เรื่อง reliability ของภาพรวม reliability คือความน่าเชื่อถือของระบบภาพรวมเพราะเราเริ่มเอาฮาร์ดแวร์เก่ามาฮาร์ดแวร์เก่ามีประกันไหมถ้าฮาร์ดแวร์เสียทำอย่างไรใช้งานต่อเนื่องได้ไหมอันนั้นเป็นโจทย์ที่เราจะต้องตอบคำถามนะครับนะ reliability ความน่าเชื่อถือนะครับ availability ความพร้อมใช้เป็นเรื่องสำคัญนะคือพอเอา TrueNAS มาพยายามจะลดคอสก็ดีเพราะ TrueNAS มันก็มีข้อแต่ว่าก็ต้องบอกนะว่า TrueNAS มันไม่มี support นะดังนั้น support มันอยู่ใน community ยกเว้นคุณซื้อ TrueNAS Enterprise และไปซื้อแล้วก็ไปซื้อ support นะครับแต่จากที่ผมเคยใช้มาใน production จริงๆ TrueNAS ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับแต่ช้าหรือเร็วนั้นอยู่ที่สเปคคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์
หรือ PC ที่เราเอามาใช้งานแต่ในการใช้งานเชิงธุรกิจคุณก็ต้องเอา TrueNAS มาครอบกับเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบมีเรื่อง redundant power supply redundant เซิร์ฟเวอร์นะครับเราอาจจะไม่ได้พึ่ง พา RAID อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเอาดิสมาหลายๆก้อนแล้วทำ bypass นะครับแล้วก็ใช้ถ้าฮาร์ดดิสพังฮาร์ดดิสเสียเราสามารถ call นะครับให้เวนเดอร์เนี่ยมาเปลี่ยนดิสนั่นตรงนี้ได้อันนี้ก็จะดีนะครับการใช้งาน TrueNAS กับไฟล์แชร์เนี่ยนะครับเราสามารถใช้แบบ1เลยให้ TrueNAS ทำหน้าที่เป็น iSCSI โยนไปให้ Windows Server แบบที่1นะครับแบบนั้นเนี่ยก็จะต้องมี Windows Server อีกแล้วให้ Windows Server จัดการไฟล์แชร์แบบที่2คือ TrueNAS เองทำหน้าที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแบบนั้นเองเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีเหมือนกับอย่างนี้แหละเหมือนกับข้อ1นี่แหละก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นผ่าน UNC ผ่าน backslash IP address หรือชื่อก็ได้เราแมปเอาเราแบบ DNS เอาใช้ชื่อก็ได้นะครับแต่เรื่อง security ถามว่าจะจัดการยังไงและการสำรองข้อมูลทั้ง1และ2เนี่ยคุณจะสำรองอย่างไรสำรองอย่างไรมันจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้แบบที่3นะครับคือแบบ Windows Server เราใช้ Windows Server เนี่ยเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับทั้ง3แบบนี้องค์กรเอกชนองค์กร Enterprise ที่เขาซีเรียสเรื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์ Data ที่ใช้กันหลายๆแผนกเขียนอ่านพร้อมๆกันเขาใช้แบบไหนนะครับถ้าทั่วๆไปการใช้แบบที่1แบบที่2เนี่ยเขาใช้กันใช้อยู่มีข้อเสียรับได้โอเคนะครับถ้าเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์โดยมากในองค์กรที่เขาซีเรียสนะครับจะเป็น Windows Server 2022 2019 2016ก็ผ่านไปนะครับ Windows Server แล้วก็มีได้ C ได้ D ได้ E ก็ว่านไปได้ D ได้ E ต่างๆเนี่ยเป็นไฟล์แชร์แล้วข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงที่เป็น Windows Server ไฟล์ Server เนี่ยอยู่บนไหนฮะอยู่บน Enterprise Storage เช่น SAN เช่น Hyperconvert อะไรพวกนี้ซึ่งแน่นอนว่า ดิสเองเป็น Enterprise Grade Storage เองเป็น Enterprise Grade เกิดอะไรขึ้นก็ตามในแง่ Hardware Failure นั้นแทบจะไม่มีผลกระทบเลยและ Hardware Failure ที่เกิดขึ้นเองเนี่ยก็ยากที่จะเกิดขึ้นกับ Windows Server ซึ่งเมื่อใช้งานกับองค์กรที่ซีเรียสเรื่องการไฟล์แชร์นะครับมันจะเป็น SAN เป็น vSAN เป็น Storage เป็น Hyperconvert เป็น Nutanix เป็นอะไรก็ได้นะครับซึ่งมี Service Level Protect อยู่ Hard Disk นั่นนู่นนี่พังนะครับแทบจะไม่มีปัญหาเลยแจ้งเคลมภายใน4ชั่วโมง Response มาช่วยเปลี่ยนถ้ามีเลยก็ส่งมาแป๊บเดียวภายในวันเดียวกันแจ้งตอนเช้าตอนบ่ายได้ Hard Disk ใหม่ส่งเข้าไป Build เป็นต้นนะครับแล้ว Windows Server ถ้าให้พี่รักแนะนำก็คือคุณควรทำไฟล์แชร์เป็น Windows Server เพราะ Windows Server integrated กับ Active Directory ได้ดีและประสานกับการใช้งานของ NT File System จะทำให้ Security ของไฟล์แชร์จัดการได้อย่างยอดเยี่ยมดีเยี่ยมที่สุดเราใช้ TrueNAS ได้ไหมเราใช้ NAS ที่เป็น Appliance integrated กับ Active Directory ได้ไหมได้แต่มันทำงานแบบ LDAP Security เนี่ยมันไม่ได้สูงส่งมากกว่าหรือยืดหยุ่นมากกว่าบน Windows Server นะครับถ้า3ข้อนี้แนะนำอันไหนผมแนะนำข้อ3คุณจะต้องทำไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่บน Storage System หรืออยู่บน Virtualization ที่น่าเชื่อถือสูงและสามารถจัดการเรื่องการนะครับให้บริการ User ในแง่ของ Security ได้ดีในแง่ของการขยาย Resources แล้วจะให้บริการที่เขียนข้อมูลได้ประสิทธิภาพดีอยู่บน Windows Server ซึ่งอยู่บน Storage ที่เป็น Enterprise Grade อยู่บน Server ที่เป็น Enterprise Grade จะดีที่สุดนะครับถามว่า3อันเนี้ยผมrecommendข้อ3ใช้ Windows Server เป็นไฟล์แชร์ Join Domain เข้าไป Windows Server นะครับสามารถที่จะการันตีในแง่ของ Availability ได้พร้อมใช้ได้ Scalability ได้ก็ขยายพื้นที่ได้และข้อมูลมันอยู่ Storage อยู่บน Enterprise มัน Backup ผ่านระบบ
แบ็กอัพที่เป็น Enterprise แบ็กอัพได้พวกนี้ทำแบ็กอัพได้แต่ในแง่ของการแบ็กอัพแบบ Enterprise ทำได้ไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีเรื่อง RTO RPO โดยเฉพาะ RPO ไฟล์แชร์มันเขียนอ่านตลอดเวลานะครับแล้วการแบ็กอัพที่สะดวกที่สุดอยู่บน Windows Server ผสานกับซอฟต์แวร์เทคโนโลยีแบ็กอัพอยู่ปัจจุบันสามารถ Restore ได้แบบ Granular Restore นะครับแบ็กอัพเสร็จปุ๊บ Restore ไฟล์นะครับยิ่งเรามี RPO ก็คือ point ของการแบ็กอัพเนี่ยทุกครั้งทีเวลา user นะครับเกิด error แล้วเป็นลบไฟล์มันสามารถที่จะ restore กลับมาได้เร็วทันใจง่ายจัดการง่ายนะครับ Windows Server เองเนี่ยนะครับยังสามารถทำฟีเจอร์ที่น่าสนใจเป็น tool ที่น่าสนใจของ Windows Server ก็คือ File Server Resource Manager สามารถทำโควต้าระดับโฟลเดอร์ได้NAT ก็ทำได้ครับแต่ไม่ Enterprise เท่ากับ Windows Server แน่นอนครับคุณสามารถทำโควต้าได้ในระดับโฟลเดอร์ทำ threshold ได้ว่าโฟลเดอร์นี้นะครับให้โควต้าคนละ4 กิกต่อ user ที่อยู่ภายในนั้นก็มี4 กิกของพื้นที่หรือคุณจะให้กี่กิกก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับเนี่ยกำหนด threshold ได้แจ้งได้นะครับมันจะแจ้ง user ว่า user เองใช้โควต้าไปเท่าไหร่แล้วได้เพื่อจำกัดและถ้าต้องการสกรีนไฟล์อย่างเช่นไม่ให้เอาไฟล์ .exe ไฟล์ .bat ไฟล์อะไรก็ตามที่เป็น execute ซึ่งอันตรายเนี่ยเอาไปวางบน Windows Server เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันดังนั้นโดยสรุปนะครับพี่ลักษณ์ก็อยากจะบอกว่าในการทำไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรือไฟล์แชร์ให้กับองค์กรแม้ว่าเรามีทางเลือกหลากหลายนะครับอย่างที่เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับแต่เราต้องคำนึงถึงนะครับว่าไฟล์แชร์หรือ Data ไฟล์ในองค์กรของเราเนี่ยอย่างเช่นไฟล์ที่เซลล์ทำงานไฟล์ที่บัญชีทำงานไฟล์ที่เป็นไฟล์การตลาดทำงานหรือไฟล์ที่มันมีความสำคัญขั้นสูงที่มีการเขียนอ่านต่างๆเราจำเป็นจะต้องอยู่บนไฟล์แชร์อย่าให้ไฟล์เหล่านี้กระจัดกระจายอยู่บนคอมพิวเตอร์ของ User เพราะถ้าสมมติว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์ของ Marketing Sales หรือบัญชี Purchase นะครับแล้วคอมพิวเตอร์นั้นเสียแล้วเราในฐานะที่เป็นคนดูแล IT นะครับก็น่าเสียดายว่าทำให้องค์กรเนี่ยขาดความคล่องตัวในการใช้งานใช้ข้อมูลและความมั่นคงข้อมูลขององค์กรเราก็หายไปด้วยดังนั้นเราต้องมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ตรงกลางนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ตรงกลางเพื่อส่งแมปไดรฟ์ไปให้ User หรือ User จะสะดวกใช้และต้องสื่อสารและก็สอนให้ User เนี่ยใช้ข้อมูลจาก Drive Share นะครับซึ่งมันจะถูก Protect โดยการสำรองข้อมูลอีกครั้งหนึ่งในบรรดา3อันนี้ข้อมูลที่ซีเรียสกับองค์กรของเราแนะนำให้อยู่บน Windows Server 2022 เป็นต้นไปและมีแอนตี้ไวรัสอยู่บนเครื่องนี้นะครับและนะครับบนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เองนะครับก็สามารถที่จะขยาย capacity ได้เรื่อยๆจัดการเรื่อง security ได้ดีกว่าทำไฟล์ screen ได้นะครับและ integrated เรื่อง security สูงสุด Active Directory นะครับฮาร์ดดิสก์พังอะไรต่างๆก็เสีย Windows Server นี้จะวางอยู่บน Enterprise Storage และทำงานอยู่บน Enterprise Server Grade เกิดปัญหาใดๆก็ตาม SLA ที่มีอยู่จะช่วยจัดการให้ระบบไม่เกิดบุบสลายหรือได้รับผลกระทบต่อให้ฮาร์ดดิสก์พังหรืออะไรพังนะครับการเข้ามาแก้ไขปัญหาเชิงฮาร์ดแวร์ก็จะถูกฟิกได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้การใช้งานขององค์กรเรามันต่อเนื่อง Backup Restore ได้ง่ายนะครับเพื่อ Protect ข้อมูลองค์กรเราส่วนแบบนี้ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ก็เอาไปใช้ในงานที่ต้องดูว่าซีเรียสมากไหมนะครับซีเรียสมากไหมถ้าต้องใช้ก็ควรจะดีไซน์ให้มีเรื่องของ redundancy ด้วยถ้างานนั้นซีเรียสอย่างเช่นถ้าเป็น NAS แบบนี้อาจจะต้องมี dual controller dual power supply เข้าใจใช่ไหมครับ hard disk ถ้าเราทำเรท5เรท6ควรจะมี hot spare คุณจะมี spare part หรือ hot spare ติดตั้งไว้เลยถ้าเกิดอะไรขึ้น hard disk พังนั่นนู่นนี่ต่างๆมันก็ยังดึง hot spare ไปทดแทนกับ hard disk ตัวที่เสียได้ก็จะทำให้คุณเบาบางได้นะครับแต่ถ้าในการใช้งานจริงๆนะครับเอาไปใช้ในงานอย่างเช่นเอาไว้เก็บ
กล้องข้อมูลกล้อง CCTV หรืออะไรพวกนี้เก็บไฟล์ทั่วๆไปส่วนตัวแต่ใช้งานแบบไหนก็ตามถ้าต้องเก็บข้อมูลผมแนะนำว่าคุณจะต้องทำเรทนะครับพี่รักเองก็ยังใช้นะครับพี่รักเองก็มีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่องค์กรนะครับเป็นวิดีโอเซิร์ฟเวอร์แต่ข้อมูลบางอันเราต้องเก็บบนนี้บน NAS นะครับบน NAS ก็โปรเทคอยู่ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่สำคัญน้อยกว่าก็เก็บไว้บน NAS วิดีโอหรืออะไรต่างๆที่เราคิดว่า capacity มันเยอะเพราะว่า storage ที่เป็น enterprise ใน storage เนี่ยมันเทราไบต์นึงสมัยก่อนมันแพงแต่ปัจจุบันมันถูกนะฮะดังนั้นก็เก็บไว้บน SAN ซะก็จบเก็บไว้บน Hyper Convert ซะที่เป็นดิส Hyper Convert ก็จบนะครับแต่ถ้าอะไรก็ตามเป็นไฟล์วิดีโอเป็นไฟล์อะไรที่ถ้าเอาไปอยู่บนโปรดักชันแล้วมันแพงเราก็เอาไว้อยู่บนเน็ตก็นะครับก็เป็นไฟล์แชร์แบบเอาไว้ทำมีเดียแชร์หรืออะไรพวกนี้ก็ดีซึ่ง TrueNet ก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะครับก็ถือว่าสรุปให้ฟังนะพวกเราจะได้แนวทางความคิดที่พี่รักแนะนำเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับก็หวังว่าจะถูกใจกับความรู้ที่เอามาฝากนะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์กดไลค์ช่อง Tech Adopt นะครับเพราะเรามีวิดีโอมีความรู้แบบดีๆอย่างเงี้ยมาเผยแพร่ให้พวกเราเสมอถ้ากดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆพวกเราจะได้เห็นโอ้นี่น่าสนใจมากหัวข้อนี้และเข้ามาชมนะครับก็ผมดูนะสถิติหลังบ้านเองนะครับพวกเราเนี่ยเข้ามาดูคลิปเยอะแต่กด subscribe น้อยนะครับพี่รักก็ขอวิงวอนขออ้อนวอนนะครับมิตรรักแฟนเพลงที่เข้ามาดูแล้วนะครับนะก็ขอให้พวกเราเนี่ยมากดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณครับที่ subscribe และขอบคุณมากยิ่งขึ้นถ้าท่านกดจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าฮะ